วัสดีค่ะลองนึกภาพตามอะคะความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยสีสันเส้นสายที่แบบหมุนวนปะทะกันเหมือนเสียงดนตรีดังกระหึ่มเลยนั่นคือความรู้สึกแรกๆเวลามองภาพ Composition 7ของวาซิลีแคนดินสกี้นะคะภาพนี้วาดเมื่อปี 1913วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานชิ้นนี้กันค่ะจากข้อมูลที่เรามีเป้าหมายก็คือทำความเข้าใจว่าทำไมภาพที่ดูเหมือนจะไม่มีรูปทรงอะไรเลยเนี่ยถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกศิลปะแล้วก็เราจะซึมซับพลังงานจากภาพนี้ได้ยังไงบ้างนอกจากการมองเฉยๆคือแคนดินสกี้นี่เขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในบิดาแห่งศิลปะนามธรรมเลยนะคะเส้นทางของเขาก็น่าสนใจจากที่เคยแบบวาดภาพเหมือนจริงก็ค่อยๆเปลี่ยนมาสู่โลกที่สีกับเส้นเนี่ยเป็นตัวแทนของเสียงดนตรีจากข้างในคือไม่ต้องเล่าเรื่องอะไรภายนอกเลย Composition 7นี้วาดตอนปี 1913 ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบน่าสนใจมากนะคะยุโรปตอนนั้นก็ตึงเครียดก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1แล้ววงการศิลปะเองก็กำลังมีแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยใช่ครับช่วงนั้นนี่เปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆแคดินสกี้เองก็เพิ่งตีพิมพ์หนังสือเล่มสำคัญของเขา Concerning the Spiritual in Art ตอนปี 1911 นะครับในนั้นเขาก็วางรากฐานแนวคิดไว้เลยว่าศิลปะเนี่ยควรจะสื่อสารกับจิตวิญญาณโดยตรงคือเป็นอิสระจากโลกภายนอกหรือโลกของวัตถุไปเลยเขากับเพื่อนๆในกลุ่มเดบลาวไรเตอร์หรืออัศวินสีน้ำเงินก็เชื่อในการแสดงออกถึงสภาวะภายในอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าแค่การลอกเลียนแบบธรรมชาติกลุ่มนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีสไตล์ตายตัวนะครับแต่จะเน้นเรื่องความจริงใจในการแสดงออกทางจิตวิญญาณมากกว่าอือหือน่าสนใจมากค่ะที่เขาเชื่อมศิลปะกับจิตวิญญาณแล้วก็ดนตรีด้วยนะคะแล้วอย่าง Composition 7นี่ถือเป็นผลจากแนวคิดนั้นเลยหรือเปล่าคะชัดเจนเลยครับ Composition V นี่แหละคือตัวอย่างที่สมบูรณ์มากๆของสิ่งที่เรียกว่า pure abstraction หรือศิลปะนามธรรมบริสุทธิ์คือมันไม่มีวัตถุอะไรเลยที่เราจะชี้แล้วบอกได้ว่านี่คือต้นไม้นะนี่คือคนนะมันเหมือนการปลดปล่อยสี รูปทรง เส้น ให้เคลื่อนไหวอย่างอิสระ เต็มไปด้วยพลังจังหวะอารมณ์แบบเหมือนฟังซิมโฟนีที่ซับซ้อนมากๆแต่ไม่มีเนื้อร้องไม่มีทำนองที่เราคุ้นเคยนะครับอืมพอไม่มีวัตถุให้ยึดเกาะนี่สิคะมันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยว่าแล้วเราจะดูหรือเข้าใจภาพแบบนี้ยังไงดีล่ะคะยอมรับเลยค่ะว่ามองแวบแรกนี่รู้สึกท่วมท้นมากๆเหมือนมีอะไรถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดเลยครับนั่นเป็นปฏิกิริยาที่ปกติมากครับแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่แคนดินสกี้เขาต้องการด้วยซ้ำนะกุญแจสำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนวิธีรับรู้ของเรานิดหนึ่งจากการพยายามตีความด้วยสมองเนี่ยให้เปลี่ยนไปเป็นการรู้สึกด้วยหัวใจแทนคล้ายๆกับเวลาเราฟังเพลงบรรเลงนั่นแหละครับเราไม่ต้องถามว่าเพลงนี้เล่าเรื่องอะไรแต่เราอาจจะถามตัวเองว่าเอ๊ะเพลงนี้ทำให้เรารู้สึกยังไงอ๋อหมายความว่าให้เลิกพยายามหาเรื่องในภาพไปก่อนถูกต้องครับอย่างแรกเลยคือปลดปล่อยตัวเองจากความคิดที่ว่าเราจะต้องเห็นอะไรที่คุ้นเคยในภาพให้ได้แคนดินสกี้เขาตั้งใจจะทลายกรอบนั้นอยู่แล้วลองมองภาพรวมเหมือนเป็นสนามพลังงานของสีของเส้นดูครับสังเกตดูว่าส่วนไหนของภาพมันดึงดูดสายตาเราเป็นพิเศษมีพลังงานแบบไหนแบบพุ่งพล่านหรือว่าสงบนิ่งอย่างเช่นพวกสีแดงสุดสอดที่ปะทะกับสีน้ำเงินเข้มๆหรือเส้นสีดำๆหนาๆที่มันตัดผ่านกลุ่มสีเหลืองสว่างๆอะไรพวกนี้คือเสียงที่แคนดินสกี้พูดถึงใช่ไหมคะใช่เลยครับใช่เลยแคนดินสกี้เขาเชื่อจริงๆว่าแต่ละสีแต่ละรูปทรงเนี่ยมันมีเสียงหรือพลังในตัวเองอย่างสีแดงก็อาจจะให้ความรู้สึกร้อนแรงตื่นเต้นเหมือนเสียงกลองเสียงทรัมเป็ตอะไรแบบนั้นส่วนสีน้ำเงินเข้มๆก็อาจจะให้ความรู้สึกสงบลึกเหมือนเสียงเชลโลสีเหลืองสดใสก็อาจจะเหมือนเสียงแตรที่ปลุกเร้าขึ้นมาแล้วพวกเส้นต่างๆเส้นโค้งเส้นตรงเส้นทะแยงพวกนี้ก็สร้างจังหวะการเคลื่อนไหวที่มันต่างกันไปการที่สีกับเส้นมันมาปะทะกันก็เหมือนการประสานเสียงหรือบางทีก็ขัดแย้งกันในดนตรีมันสะท้อนความซับซ้อนของอารมณ์ความขัดแย้งข้างในหรืออาจจะสะท้อนพลังแห่งการสร้างสรรค์การทำลายล้างซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับบรรยากาศของยุโรปตอนปี 1913 ที่มันตึงเครียดมากๆก็เป็นได้นะครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือแทนที่จะหาความหมายเราลองมองหาความรู้สึกที่สีกับเส้นมันกระตุ้นขึ้นมาแทน
แล้วองค์ประกอบที่มันดูเหมือนจะไม่มีจุดโฟกัสหลักล่ะคะมันทำให้สายตาเราต้องเคลื่อนไปทั่วภาพเลย ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เลย การที่มันไม่มีศูนย์กลางชัดเจนเนี่ยมันเหมือนบังคับให้สายตาเราต้องเดินทางไปทั่วผืนผ้าใบเลย สร้างประสบการณ์ที่ไม่หยุดนิ่ง เหมือนเรากำลังฟังซิมโฟนีที่มีหลายๆท่วงทำนองเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ลองปล่อยให้สายตาเราเคลื่อนไปตามธรรมชาติเลยครับ ดูว่ามันพาเราไปทางไหน มันคือการเดินทางของอารมณ์ ผ่านสี ผ่านจังหวะ แล้วนี่ก็คือการสะท้อนจิตวิญญาณของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ที่มันไม่ได้เรียบง่าย ไม่ได้มีระเบียบเป๊ะๆแต่มันเต็มไปด้วยความซับซ้อน ความขัดแย้ง แต่ก็ทรงพลังแล้วก็สวยงามในแบบของมันเอง ถ้าให้เทียบกับศิลปินอย่างโมเน่ล่ะคะที่เขาก็เน้นประสบการณ์เน้นความรู้สึกจากแสงสีเหมือนกันคานดินสกี้นี่ต่างออกไปตรงไหนคะ ออกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองฟางหรือสระบัว เขาสนใจว่าแสงที่ตกกระทบวัตถุเนี่ยมันสร้างความรู้สึกยังไง แต่กันดินสกี้นี่ก้าวข้ามไปอีกขั้นเลย คือเขาละทิ้งวัตถุภายนอกทั้งหมด เพื่อจะดำดิ่งสู่โลกภายในล้วนๆเขาเชื่อว่าศิลปะควรจะพูดกับวิญญาณได้โดยตรง โดยไม่ต้องมีตัวกลางที่เป็นรูปธรรมที่เราคุ้นเคย สรุปแล้ว Composition 7 ก็เหมือนเป็นคำเชิญชวนให้เราลองเปลี่ยนวิธีมองศิลปะนะคะ จากการใช้สมองหาความหมายอย่างเดียว มาการใช้หัวใจสัมผัสประสบการณ์ทางอารมณ์ เป็นซิมโฟนีสำหรับดวงตาอย่างที่ว่าจริงๆค่ะ ถูกต้องเลยครับ และคำถามที่น่าสนใจที่เราอาจจะเก็บกลับไปคิดต่อกันได้ก็คือ ประสบการณ์ที่เราได้รับรู้โลกผ่านความเป็นนามธรรม ผ่านอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกกระตุ้นโดยสี โดยเส้น โดยที่ไม่มีวัตถุที่คุ้นเคยเลยเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อโลกรอบตัว หรือแม้แต่สภาวะภายในจิตใจเราเองได้บ้างไหมอย่างไร ไม่แน่นะครับ การลองกลับไปดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองเปิดเพลงคลาสสิกร่วมสมัยกับ Kandinsky อย่าง Arnold Schoenberg หรือ Claude Debussy คลอไปด้วย ก็อาจจะมอบมิติใหม่ๆของการรับรู้ให้กับเราก็ได้นะครับ